วันนี้คิสคุกกิ้งจะชวนน้องๆมาตกแต่งคัพเค้กกันค่ะ เราจะใช้บัตเตอร์ครีมนี่แหละค่ะทำให้คัพเค้กกลายเป็นหมูสีชมพูน่ารักมากๆเลย วิธีทำก็ง่ายด้วยไปดูกันเลยค่ะเริ่มที่นำบัตเตอร์ครีมสีชมพูนะคะบีบวนลงบนคัพเค้กให้เรียงเป็นชั้นขึ้นมาแบบนี้ค่ะทำตาแล้วก็จมูกของหมูค่ะด้วยช็อกโกแลตชีสแล้วก็เติมหูทั้งสองข้างด้วยบัตเตอร์ครีมค่ะตอนนี้เราได้หน้าหมูมาแล้วนะคะมาทำส่วนหางของน้องหมูกันต่อเลยค่ะบีบบัตเตอร์ครีมสีชมพูวนขึ้นเป็นชั้นๆเหมือนตอนทำหน้าเลยจากนั้นก็ตวัดปลายนะคะทำให้คล้ายหางหมูแบบนี้แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะคัพเค้กของเราก็น่ารักน่ารับประทานขึ้นมาแล้วครั้งหน้า Kiss Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกนะคะกด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ